สุดเศร้าครอบครัวพรประภาอาลัยหลังสูญเสียคนสำคัญทางเราต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวพรประภาคือนะคะหลังต้องมาสูญเสียหัวเรือใหญ่อย่างคุณพ่อพรพินิจพรประภาเจ้าของโรงแรมชื่อดังไปอย่างสงบด้วยโรคประจำตัวของท่านโดยลูกๆอย่างไฮโซประธานวงและไฮโซในประไนหวานใจของนางเอกสาวแต้วณัฐพรก็พร้อมใจกันออกมาโพสต์แสดงความอาลัยคุณพ่อเริ่มที่ไฮโซซึ่งได้มีการโพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อพร้อมข้อความว่า Love You Foreverและ Until We Meet Again Love You Always รักตลอดไปจนกว่าจะพบกันอีกครั้งทางด้านไฮโซไนก็ได้ขึ้นจอดำพร้อมข้อความว่า Rest in Peace My Superhero ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างมากมายทางเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพรประภาด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากเพราะมักจะอยู่ด้วยกันทุกวันสำคัญและมีกิจกรรมด้วยกันเสมอไม่ว่าจะงานยุ่งหรืองานเยอะแค่ไหนก็ยังให้ความสำคัญกับครอบครัวเสมอ